สวัสดีค่ะวาเลนไทน์นี้มีไอเดียกันหรือยังคะคลิปนี้มาชวนทำทาร์ตช็อกโกแลตกานาดตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สูตรเค้กง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบมือใหม่ก็ทำได้ค่ะเริ่มจากการทำฐานเค้กก่อนจะใช้แครกเกอร์3ห่อแล้วก็เตรียมพิมพ์เค้กค่ะใช้เป็นพิมพ์ถอดก้นวัดจากด้านล่าง18เซนวัดจากด้านบน20เซนค่ะนำแครกเกอร์ไปบดในเครื่องปั่นหรือใครจะใช้อุปกรณ์อื่นที่ทำให้บดได้ละเอียดก็สามารถทำได้จากนั้นนำเนยไปละลายในไมโครเวฟแล้วก็ใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะเปิดเครื่องปั่นแครกเกอร์และเนยละลายให้ละเอียดเข้ากันถ้าปั่นให้ละเอียดยากก็ใช้ช้อนคนๆเพื่อจะได้ปั่นให้ละเอียดทั่วถึงค่ะเสร็จแล้วก็นำแครกเกอร์ที่ปั่นได้มาเทใส่ในพิมพ์ถอดก้นที่เราเตรียมไว้ใช้ช้อนกดให้แน่นโดยกระจายให้ทั่วพิมพ์แล้วก็ค่อยๆกดให้แน่นเริ่มจากด้านข้างก่อนค่ะกดด้านข้างจนแน่นแล้วก็มากดตรงกลางให้ทั่วๆและแน่นจากนั้นใช้อุปกรณ์ที่เรียบกดทับลงไปเพื่อให้แครกเกอร์แน่นยิ่งขึ้นเสร็จแล้วนำไปแช่ตู้เย็นพักไว้ก่อนต่อไปมาทำช็อกโกแลตกานาดนำวิปปิ้งครีมไปเวฟให้ร้อนแล้วใส่ช็อกโกแลตลงไปจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคอมเพลด์ถ้าคนยังไม่ละลายก็นำไปเข้าเวฟอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันเมื่อคนจนเข้ากันดีก็จะใส่เนยค่ะใส่เนยลงไปใช้เป็นเนยจืดหรือเนยเค็มก็ได้เสร็จแล้วก็คนต่อจนเนยละลายแต่ถ้าเนยละลายช้าหรือไม่ละลายก็นำไปเข้าเวฟอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็นำออกมาคนต่อจนกระทั่งเนยละลายดีค่ะเมื่อคนจนเนยและช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีเขาจะมีลักษณะเงาแบบนี้ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงเมื่อครบ1ชั่วโมงแล้วเราจะประกอบเค้กกันเราก็มาตีวิปปิ้งครีมก่อนใช้เป็นวิปปิ้งครีมเดลี่ใส่น้ำตาลไอซิ่งและเกลือลงไปเปิดสปีดความเร็วกลางตีจนกระทั่งวิปปิ้งครีมขึ้นฟูนำวิปปิ้งครีมที่ตีได้มาใส่ถุงบีบจะใส่ถุงบีบทั้งหมดเลยจากนั้นก็ตัดปลายถุงถ้ายังไม่ถึงเวลาใช้ให้เราพักวิปปิ้งครีมไว้ในตู้เย็นก่อนในช่องธรรมดานำฐานเค้กที่แช่เย็นไว้ออกมาจากนั้นใส่ช็อกโกแลตกานาดลงไปปาดให้ทั่วค่ะสามารถใส่ช็อกโกแลตได้ทั้งหมดแล้วก็นำวิปปิ้งครีมที่เราใส่ถุงบีบไว้มาบีบบนหน้าเค้กให้ทั่วบีบเสร็จแล้วก็ใช้สปาตูล่าหรือไม้พายปาดวิปครีมบนหน้าเค้กให้เรียบปาดให้เรียบแล้วเราก็จะตกแต่งกันค่ะจะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่บลูเบอรี่และแผ่นทองสำหรับปะขนมหรือใครอยากจะตกแต่งด้วยผลไม้อย่างอื่นก็ตามที่ชอบเลยค่ะแต่วันนี้เรามาในธีมวันวาเลนไทน์ก็เลยเลือกที่จะตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่สีแดงสดๆแบบนี้จากนั้นก็วางบลูเบอรี่เพื่อเพิ่มความสวยงามและตกแต่งด้วยแผ่นทองสำหรับแปะขนมนะคะก็จะเพิ่มความสวยงามแล้วก็ดูน่าทานมากยิ่งขึ้นวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมคะเพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วน่าทานมากๆเลยค่ะเมนูนี้ถ้าเราไปตามคาเฟ่รับรองว่าชิ้นละไม่ต่ำกว่า100วิธีการนำเค้กออกจากพิมพ์ดันก้นเค้กขึ้นค่ะแล้วก็ปล่อยขอบถาดออกมาง่ายๆแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวว่าฐานเค้กจะแหลกแต่ถ้ากังวลว่าฐานเค้กจะแหลกก่อนที่เราจะใส่ผลไม้ให้นำไปแช่เย็นประมาณ1ชั่วโมงแล้วก็นำมาใส่ผลไม้แล้วก็ตัดถ้าทำขายก็นำไปใส่ถาดจัดเรียงไว้โชว์ได้เลยทาร์ตช็อกโกแลตกานาดสูตรนี้สูตรเค้กง่ายๆไม่ต้องใช้เตาอบอร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะตัวฐานเค้กก็กรุบกรอบหอมเนยตัวช็อกโกแลตเข้มข้นไม่ขมมากและไม่หวานตัดกับวิปปิ้งครีมที่ออกหวานเล็กน้อยและสตรอเบอรี่ที่ออกเปรี้ยวคืออร่อยลงตัวมากๆค่ะวาเลนไทน์นี้ถ้าใครยังไม่มีของขวัญให้คนที่รักก็ลองทำเมนูทาร์ตช็อกโกแลตกานาดสูตรนี้ดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์กันค่ะคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ